เมซี่ยังกันยังไม่มีอารมณ์เล่นเลยวะซ้อมทีมวันนี้เดี๋ยวมีรายการแข่งเว้ยซ้อมทีมก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงนะสวัสดีครับอยากเป็นว่านักแข่งเนี่ยถ้าเรามีเวลาให้เนี่ยผมว่ามันก็น่าจะพัฒนาได้ไม่ยากนะคำว่านักแข่งเนี่ยสวัสดีครับคือบอกเลยว่าทีมหลักซ้อมตามความฝันอะไรสักอย่างถ้าเป็นนักแข่งนี่โอ้โหมันก็เป็นความฝันที่หลายๆคนอยากจะเป็นนะคือแบบเล่นให้เก่งแล้วก็มีผลงานอะไรเงี้ยเป็นแบบตัวแบกตัวก๊อดอะนะครับผมมาวันนี้ทีมหลักแล้วก็ได้มีโอกาสนะต้องขอบคุณพี่เฟิร์สด้วยพาไปแข่งรายการ33เนี่ย 3v3 นะซ้อมก่อนวันนี้นะครับทีมหลักฟรีสไตล์ด้วยไอเราก็ชอบซะด้วยนะครับทีมหลักนี่คือให้ได้เถอะนะครับทีมหลักกับฟูลทีมนี่ผมชอบมากนะทีมหลักกับฟูลคัลเลอร์เนี่ยผมจะแบบชอบเล่นมากถ้าเป็นแข่งนะมาวันนี้ชุดนี้เลย4-2-1-3ซับคนไหนมาแล้วบอกผมขอวอร์มด้วยกับซับพอร์ตนะครับสวัสดีครับให้ขอบคุณไลท์นะครับอยากเจอฟูลทีมสวัสดีเคลิ้มเข้าเกมเลยน้องมาประตูตัวหลักไม่ใช่อลิซอนมันคิดถึงพี่หมี่วะมันคิดถึงอลิซอนตัว100ว่ะแต่100จริงนะแต่ค่าพลังผมว่าก็ยังแบบเฉยๆนะสำหรับผมนะแต่100มันสวยจริงผมขอคิดดูก่อน Full AC อ่ะครับFull AC ผมก็ค่อนข้างตึงอยู่นะนี่ขนาดตัวหลักครับตัวหลัก AC ผมเนี่ย3คนแล้วเนี่ยตรงเนี้ยเห็นนะ3คนเลยนะเว้ยโลโก้ AC นะกาก้าก็เคยอยู่ ACนะครับนี่ก็เคยอยู่ AC นะครับ5คนถ้านับแบบเคยอยู่นะคือแบบนี่ก็ AC นะครับลุกุลลิต6และบาเทนอีก7นะครับคือ7ตัวที่ผมดูบอลมาแล้วรู้จักคือ7ตัว AC คือดีมากๆเลยนะครับสวัสดีครับไพ่สวัสดีมอสสวัสดีเคิร์มครับผมสวัสดีครับได้มาหน้าเบื่อตึงจัดเลยนี่ทีมหลักผมเลยวิซ้อมแข่งกันดีอยากเป็นนักแข่งอาโนเคยอยู่ด้วยเหรอถามจริงเอซีมิลานนะมันเป็นลูกหม้อไม่ใช่เหรอจำผมได้ไหมจำได้หมดมาขอเปิดกับซับหน่อยดิขอซ้อมแบบสัก6เกมอะไรเนี้ย6เกม7เกมอะไรเงี้ยจะได้หรือเปล่าสวัสดีครับขอบคุณติดตามด้วยนะครับคุณณัฐพงศ์เหรอขอบคุณมากแต่ไม่รู้ไปอยู่ตอนไหนเอ้าอะไรเนี่ยดีครับจานสตีน็อตด้วยมามอสเล่นปะหน้าเบื่อมาดิหน้าเบื่อแล้วก็มอสเลยขอบคุณไลค์ด้วยครับ thank you ครับบั๊กอะไรวะเนี่ยนี่ผมไปอยู่ครับพี่เฟิร์สแล้วนะนี่คือแบบขอเข้าไปเลยคิวแรกมาเลยเบื่อนี่คือผมแอบไปเข้ามาเลยนะเนี่ยอยากแข่งอยากตึงอะครับดูค่าตั้งเสียงเหรอโอ้โหมันต้องออกไปปะวะขอแผนส่วนกลับหน่อยแผนนี้แหละเล่นอยู่แผนเดียวนี่แหละจัดไปมอสเล่นอยู่แผนเดียวนี่แหละส่วนกลับควิกเคาน์เตอร์แล้วโค้ชก็ยังไม่ซื้อนะไม่รู้ว่าจะซื้อใครดีนะครับในเมื่อเจเกนคอปมันก็ดีอยู่แล้วนะครับขอบคุณไลค์ด้วยลาดแผนนี้หายไปแล้วคุณโชคลาดแผนนี้หายไปแล้วครับเสียดายเหมือนกันมันเพิ่งหายไปสัปดาห์นึงมั้งสัปดาห์นิดนี่แหละที่ผมตามมานะจูดร่างเดียวกันเลยจูดนี้ตอนนี้คือ45แมตช์ละแผนนี้คือไม่มีแล้วนะคุณแชมเปี้ยนไม่มีแล้วครับแผนนี้แต่มันมีใช่แต่ถ้าถามแผนเนี้ยแผนของผมเนี่ยมันไม่มีก็เพราะว่าผมเปลี่ยนไปเล่นทีมนั้นแล้วมันหายไปเลยผมก็ไม่รู้ว่าแผนอื่นมีไหมแต่ถ้าแผนที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันไม่มีนะครับแต่มันก็ไม่ต่างอะไรหรอกนะครับผมแค่ปรับเป็นกลางลุกคนเดียวไอคนนี้คือ CM อย่างเดียวผมไม่ค่อยจัดเป็นกลางลุก2คน Full AC กับ Full Barca เกมนี้ตึงเปรี้ยไม่มันเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่ามันตัวอีพิกมันเยอะแต่ถ้าใครตามอินเตอร์อยู่นะผมว่าอินเตอร์อนาคตนี่คือแบบตัวท็อปเลยนะว่าอินเตอร์ที่ผมไปส่องมานะที่ยังไม่มานะใครทำฟูลอินเตอร์อยู่นะคือแบบ
สู้แบบสู้ได้สบายเลยนะเว้ยฟูลอินเตอร์สวัสดีน้องเบียร์ด้วยห้องเรียนผมเป็นห้องเล่นเกมหมดแล้วเพราะเล่นกว่ากับเพื่อนเล่นไม่เหอะเล่นสนุกจะตายเล่นด้วยสมัครซับเลยครับเซียนมาเฮ้ยมอสมอสมาก่อนเลยมาไม่ต้องพูดเยอะมอสก่อนเลยมาเบื่อรอไปก่อนขอบคุณมากครับขอบคุณไลค์ด้วยสนับสนุนช่องกันได้นะครับผมยูเวนตุสถ้ามาผมว่าหนุกแบบมันเสียลิขสิทธิ์ไปไงยูเวนตุสแต่ถ้าตัวยูเว่ก็ตึงเปียจริงตัวยูเว่ทำเป็นเล่นไปแต่มันเสียลิขสิทธิ์ไปขอบคุณไลค์ด้วยครับมาชาบีเหรอโอ้โหเบียร์มันต่างกับตัวที่พี่มีอยู่นิดเดียวเองว่ะดีครับสวัสดีน้องทัพด้วยเอ้ยเบียร์มันอะไรหายไปหรือเปล่าสัญลักษณ์อะไรอย่างนี้ตำนานจะหน้าไม่มีข่าวเลยครับอาริซอนแต่ผมว่าไม่แน่จะไปอิตาลีนะโอ้โหฟูแมนยูผมว่าน่าจะไปอิตาลีนะผมว่าอยู่นะผมคิดว่ามันน่าจะโยกไปอิตาลีแหละอย่างชอบเลยว่ะมาดริดต้องมาแล้วเอ้ยยากว่ะถ้าไม่มีลิขสิทธิ์นี่ยากจริงภาคนี้นะดูทรงดูอาร์เซนอลดิขนาดมีลิขสิทธิ์นะพวกปีเลสแคมเบลมันยังไม่มาเลยอ่ะคิดดูดิปกติมันต้องมาได้แล้วนะครับดีแค่100จริงพี่ครับเป้ร่างใหม่เป้ดีทุกตัวคุณวิทิตคุณมาทิคากีบอกเอาที่ผมเกินโซเคิร์มจัดไปอาริซอนไปยูเว่อะยูเว่จะขายอยู่ครับแล้วก็นับ1ไปก่อนทำไมผมไม่ยิงเต็มข้อวะงงตัวเองจังทำไมผมไม่ใส่เต็มข้อรอบเต็มแข้งผมจะไปปั่นทำไมวะลูกเมื่อกี้พื้นที่คืออย่างเยอะเดี๋ยวเล่นด้วยกันสมัครซัพพอร์ตได้เล่นได้ทุกวันนะครับซัพพอร์ตเป็นรายเดือนครับเข้ามานี่ผมขอซ้อมเยอะนะไปสมัครซับนะอยากเป็นนักแข่งเล่นแบบตึงเปี้ยอะไรเงี้ยสวยหลุดแล้วครับลิคาโดเสา2นี่ไงดีครับเดี๋ยวมีจานต่อแลบด้วยขอบคุณ1หัวใจครับอย่าให้โดมันลิดไม่มาหรอกโดมันไม่ได้เป็นพาร์ทเนอร์แล้ว1-0กับดิมบาร์ด้วยตำนาน AC เยอะมากถ้าเก็บตำนานอ่ะโคตรดีวินเจ็บไหมผมไม่ค่อยใช้นะผมมีอยู่แต่มันเล่นแบ็คได้ซ้ายขวานะเปลี่ยนสมัครซับเลยครับน้องชายแบบไม่เปลี่ยนนักเตะเองกดแมนนวลครับแมนนวลแต่ต้องมาครับเองตลอดนะถ้าไม่กดมันก็ยืนนิ่งนะแต่มันก็ได้เสียคนละแบบแจ๋วแล้วไปจิ้มไงประเด็นคือไปจิ้มไงWell, I'm not quite sure he needed to hold up play quite as much as he did then. A couple of his teammates were very annoyed. นี่เดวิลลี่มันสมดุลมันดีว่ะ Now that looks a decent ball. เรียบร้อย2-0เอ้ยโอ้โห And that is certainly not what he had in mind. Spirited to say the least. Certainly gave this crowd something to really cheer about. ไม่ได้เปิดน้องไม่ได้เปิดแพ็กนี้ไม่โดนใจเลยว่ะตัวมันไม่ใช่มันก็ยังไม่ใช่อยู่วันยังครับโอ้โหอนาคตอาจมีแพ็กพาร์ทเนอร์อานาเซอร์เฮ้ยก็ได้อยู่นะได้หมดเลยอะไรที่มันไม่ใช่แบบเดิมเอามาเถอะนักเตะตำนานเอามาเยอะๆจะได้มีตัวเลือกหน่อยเวลาเปิดสวยเอาเลยครับนี่แล้วมันไม่ติดดับเบิลทัชไงดีครับเลยจานมงคลด้วยผมมาดี2 นาทีรอก่อนจัดมาเอาบุญของขวัญครับแย่งบอลแบบที่ตั้งอันไหนแมนนวลที่มันเขียนยาวMAN อะไรทุกอย่างครับแมนนวลแต่มันต้องกดตลอดนะ
มันต้องกดอยู่เสมอเนี่ยนะผมกดค้างมาตลอดแล้วก็ต้องแบบบังคับทิศทางไปแต่แล้วแต่ถนัดเลยเว้ยผมรู้สึกว่าเล่นง่ายดิโอ้โหแทงบอลอย่างนี้มาขึ้นดีหนึ่งยากจัดเลยเหรอเฮ้ยท้ายซีซั่นแล้วพี่มาเถอะเดี๋ยวขึ้นอยู่แล้วแหละท้ายซีซั่นผมว่าทำได้ช่องไหนดิโอ้โหปล่อยบอลดีเฉยแล้วก็สองไปดิขึ้นไปแล้วเจอพวกโหดเกินเล่นด้วยสมัครซับเลยครับความทรงจำเข้าห้องเดิมใช่ห้องเดิมตัวนี้คุณบีครับกดติดตามที่ได้ถ่ายภาพไหมยังไม่ถ่ายเลยครับยังไม่ถ่ายเลยริเบลลี่ก็มาเบ็คแฮมก็ยิงวันนี้ให้มันได้อย่างนี้เลยครับขอบคุณไลค์ด้วย Well, at 1-0, this contest was still nicely poised, but now that it's gone to 2, mindsets are affected a lot more. Winning belief one way and that losing feeling the other. เขาสองมาโอนาน่าตรงเป็นตุงตอนนี้โอนาน่าตรงเป็นตุงมาดิครับสายฟูลทีมรายงานตัวไม่หลายกันนะจานมอสสายฟูลทีมรายงานตัวไม่เรื่อยละโอ้โหนั้นเปิดเกมแรกไม่เคยคิดว่าจะเล่นแรงเลยตอนนี้ดีสี่ผมก็ไม่ค่อยเล่นWell, it's been an absolutely fabulous spell for them, and they're starting to look unstoppable. กดนิดกดหน่อย It's run loose. Who's going to get there? Good efforts, and it is right on half time. So no shortage of thrills, no shortage of fireworks, but all very one-sided. We appear perhaps headed for a cricket score at this rate, unless there is a significant change in fortune. It is 3-0 at half-time. 3-0. Peter, do I really need to say anything, or can I simply refer you to the scoreline? Spain are very much where they want to be, courtesy of some truly incisive play. Their approach vibrant, utterly irresistible. They hope shortly to resume this onslaught. The score currently 3-0. So we're just settling back into this second half. เกมรับต้องเล่นได้ครับนักเตะเรานี่ไงพูดไม่ทันขาดคำ Looking for the runner. แล้ว Bit of a communication breakdown there, it seems. มา Sure. ตัวไหนจูดรอ Now has he got the beating of his marker here? นี่ครับแฟงรายการ์ด Martinez. Manchester United looking to pass their way through. Yeah, they were looking for a counter attack. Strong running down that left flank. นี่เอา Fiddles it through. ยังไงเสาสองไหมเพื่อนโอ้โหยังอีกเหรอ Decent attempt, but not quite good enough. ไม่สองได้ไงวะเนี่ยไม่สี่ได้ไงวะเนี่ยโอ้พลาดได้ยังไงเนี่ยเน้นลูกง่ายยิงออกโอ้โห No foul, says the referee. Bruno Fernandes. Looking for options. Real chance. ขอบคุณ Big relief. It just needed better contact. Well, we were anticipating this. They're very much set up for the counter attack, and I don't see it changing anytime soon. Maldini moved on forwards. โอ้เสียงมากเสียงจ่ายอย่างนี้อันโดนี่ขวาไปก่อนเพื่อนจูด Driving on and making good progress. นี่ช่องนี้ Kaka. เฮ้ยจะปั่นมา
ต้องได้ว่ะ Well, he had a really good run at goal there, but the defense just weren't going to let him past. นี่โอ้ยเพื่อน Shaw. And that has put paid to that. เอ้าไม่ได้ชาร์จแบตเดี๋ยววันนี้ Gently done. บันเทิงเงี้ย Bellingham. Oh, that was expansive and incisive. พบกับความกระตุกได้เลย Spain were again presented with an opportunity to break and very, very threatening. สวัสดีนาวินมา Kaka. ก็ And that interception was most necessary. ตัวในนี่แหละรออยู่ And here's Cristiano Ronaldo out to the right. Steered out wide, but he won't reach that one. นี่ขวาโล่งมาก Beckham. โอ้เลี้ยงเข้าไปหาเขาชัด Rafael Varane. Played out to the left flank. There will be 1 minute added time. มัน Referee looks at his watch มาเกม and แรกเปิด blows his สวย whistle. Spain จีครับผมจานมอส irresistible here. เบื่อมา Dominant, เบื่อเนาะ utterly ruthless. Only ever one ห result. วานเจี๊ยบ A comfortable win. มันต้องอย่างนี้กับ Beckham คุณเชฟด้วย voted ครับ man of the match and เสียดาย deservedly ที่ so. 4ไม่มาเว้ยไม่ได้เจอหลายวันยังฮอตเหมือนเดิมว่ะทีมหลักเราจีครับผมหรือต้องเปลี่ยนกองหน้าดูถ้าเป็นฟานบักเพ่นนะจะเอาเรื่องไหมหรือปีกขวาเป็นแซดดีกว่าลองเป็นแซดแข่งไหนแข่งให้พี่เฟิร์สเนี่ยสวัสดีนัทนายแข่งให้พี่เฟิร์สนี่เอาเว้ยโอกาสเรามาไงขอซ้อมหน่อยละกันรุดกุลิตเอาแล้วรุดกุลิตขอบคุณไลค์ครับมาฮะยังไม่เสียประตูวันนี้ขอเกมนี้ไวๆนะถ้าไม่โดนก่อนนิดเอาจับไม่ติดเหรอสวัสดีครับมาดิขอบคุณไลค์จ้านี่ด้วยหมักซับเลยเซียนนี่เล่นกับซับอยู่ครับแข่งให้พี่เฟิร์สนะรายการ33นี่แหละรายการ33รู้จักพี่เฟิร์สไหมพี่เฟิร์สป้ายุทธมาซ้อมสักนิดซ้อมสักหน่อยแต่ยังไม่รู้ว่าแข่งวันไหนเนี่ยแต่รู้ว่าทีมหลักก็อุ่นใจแล้วทีมฟรีสไตล์เฮ้ยนานจัดอะไรจะนานขนาดนั้นมาสงสัยเข้าใจระบบละสวัสดีครับโอ้โหเราต้องไม่ปรับฟิตด้วยนะคู่หน้านี่โคตรน่ากลัวเลยพร้อมกับเปิดโมงด้วยนะเนี่ย3ทหารเสือแน่จริงก็เอาลงให้หมดเลยสวยๆไปไม่มาทางเฟซเลยน้องสมัครเชิญได้เปล่าสมัครซับเลยครับจานว่าเราดูไอเบสไปเนี่ย Well, a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening. Conditions absolutely beautiful. Perfect for the beautiful game. Temperatures are kind as well. No doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here. Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods. It surely must be.
เอ้ยโอ้โหถ้าต We ก have in front of us this มาได้นะ gloriously โล่ง imposing ๆอย่างเบคแฮ arena. มอะ Absolutely perfect for a game of this nature. โอเค We have already โอ้ started โห here. รับจบได้ไหม That is good alertness. มาก่อนกาก้าเห็นช่องนี้แล้ว Frank Rijkaard can really Wow, make huh? his presence felt. A superb defender who became an Sao iconic Song. midfield anchorman. ผมก็คิดว่าเป็นเบคแฮมมาตลอดนะเนี่ย Remarkably good strike rate, ไม่รู้ว่าเปลี่ยน actually. Very true. Sad Just lắm mà. another level of his expertise, Peter. But Không cứ his sad reading of quá the à. game, for me, is masterful. ประสิทธิภาพลดลงไปเยอะพอ Oh, สม that's ควร wonderful alertness. Defenders on the back foot. นี่ Kaka. ฟับ Bit of a communication breakdown there, it seems. อุ้ย Well seen. จ่ายโง่อีกแล้วครับวันนี้ And Look it's left, De isn't Bruyne. it? Kostic คอร์ติส gets away from his opponents. คอร์ Up ติส to meet it. คอร์สอย่างเดียว Oh, not this time, but a What lot in of the applause hell? for the thought. I think we can expect a few more of those Mấy xỉa now. khắp, mấy xỉa Better khắp. timing was Ta lo all phì that was mấy xỉa khắp. required. แต่เล่นกับซับอยู่ครับผม And we have our พี่ very ซ้อม first รายการ corner. อะไรเลยปะพี่เฟิร์สนี่แหละพี่เฟิร์สพาไปเฮ้ยโดน Climbs up big. ซ้อมไว้ก่อน And ต้อง now เตรีย a ม sudden chance to ความพร้อ counter. มไปแล้วจ้า Out to the อย่าแหลก left it เพื่อ goes. นขอร้อง Ribery. นี่ไงหักเข้าขวาลูกเก่งแล้ว And the finish. มีบล็อกเกอร์ว่ะ That has earned a few Đi nods of bóc cái approval à. from the bench. มีบล็อกเกอร์ว่ะใครเจอใครเจอซับ Massive นี่ไง lead. เนต้ามาแล้วครับ บอกเลย Goal, Spain. ห้องฟรีก็มีครับผมแต่เล่นกับซับอยู่ครับกดซับได้นะซับท่านหนึ่งนะ A wonderful Away, delivery. away. And all it needed was a touch. Yeah, I just thought he Phải wanted không that phi more đã than tay anyone trái else à? on the pitch, and it was fully deserved. He gave it everything he Mà. had. เนสต้าโฉบเฉี่ยวเลี้ยวว้าวอารมณ์มันมีนี่เองว่ะเนสต้าโม่งนะเฉือนเช็ดคานสุดยอด Spain take the lead, 1-0. Well, that gives them the privilege to control the Để mà lẹ tempo of quá. the game. It's up to them to Dạ, manage lẹ it nữa. from here now. ให้มันสนุกเถอะ It's a pretty loose pass. ไปแล้วครับ Bellingham. ไปแล้วครับ Gnabry. แซดอีกแล้วแซดแบบโค้งๆช้าไป And through to the แนะนำหน้า goalkeeper. คมๆเนี่ยครับผมใครดีอะมีเยอะมากเลยนะ Oh, good read. เอาตัวจบ It's ส a กอร์ไว้ decent ก่อนนะ chance to ใครก็ได้ counter-attack. ค่าพลังจบสกอร์สัก90 Threads เก one มลุ in. กสัก90 Look, it's a run defence is dislike, but the timing Hey, has to be obviously, spot I'll on. กับฟินิช Now the counter. ชิ่งอ่ะโอเค Bellingham. ไปแล้วครับ Whatever happens, Well, moment, that's the yeah. kind of movement which raises hope. โอ้โหจาน And he's had it nicked away. แล้วก็เอ้ย That's a decent clearance. Maldini. เซตใหม่อีสปอร์ต Now it's Ribery. He's got away. นี่ แล้วยกโอ้โห Into the box. ยกมาอย่างนี้ก็เรียบร้อยเลยครับอีปิกอะครับใครดีมีทุกตัวเหรอถ้ามีทุกตัวก็ There ต้อง will be 1 minute added Looking time. for options for movement. ต้องตอนนี้เหรอ Right มาด็อกบาร์คมเนี่ย And the Well, that's half-time far whistle from- goes. So the end of the first half, both teams have had their moments. There's been no shortage of talking points. สวัสดีครับขอบ There คุณ has ไลฟ์ด้วย been just one ได้ goal. นิวเข้ามา And เลย that เก is มห the น้าเนาะ state of it at the break. Nhiều không mà lên. 1-0. Well, this Còn team has Nhi found mới a thiệt là real tù bên rhythm Nhi. to their game. The players Cầm seem năng to từng. have clicked well. There's good movement off the กำลัง ball. The มาขอบคุ passes ณ are นรชน sticking. ครับกดติด No ตาม one's afraid to have a go. ไลน์มันไม่แจ้งเตือนใช่ไหม Spain มันชิน are ไป in แล้ว at ครับผม half-time with a slender one-goal มันชิน lead. ไปแล้วไอ้ไลน์ไม่แจ้งเตือนเนี่ยมันเรื่องปกติของช่องเราอยู่ Whistle แล้ว goes, and we start the second มัน half. เป็นช่องเรื่องปกติทำให้ใจชิน Spain ไป going well here, and they're in a good position Ồ, to đồn kick rồi ạ. on and add to their lead. Ồ, They cái don't đồn have thế to này. overcommit, but they can place more đồn emphasis đấy on này. stretching their advantage without necessarily neglecting things defensively. มา Alexander Ủa? Arnold. ไปแล้วครับ
And it's Gnabry. อันนี้คิดว่าผมจะ Fiddles it through. จะจ่าย It's ใช่ a ไหม nice idea, but ทำไมมันมาช้าจังวะ execution was lacking. ขอบคุณน้องเกี้ยวเกี้ยวแล้วไม่มากดซับในนี้แล้วไปส่งเพื่ออะไรเนี่ยขอบคุณมากน้องเกี้ยวพี่บอกเดี๋ยวของขวัญที่ไม่ค่อยเป็นคุณ30 ดอกกุหลาบให้กับเสีย Referee's เกียว given a ด้วย throw. พอมันไม่แจ้งจริงไงประเด็นนะมันไม่รู้มันจะแก้ยังไงมันอยู่ที่ระบบอะทำไม่ได้เหมือนกันเป็นมาตั้งนานแล้ว It's a good run down the right. สวย Shoots with a header. เกือบไปเพื่อน Oh, should really have made more of that. That definitely had the element of surprise to it. Clearly came in when no one was expecting it. ไม่ได้เว้ย It was drilled. João Cancelo is there and he can pick it up. ได้ด้วยเหรอ Nesta. แสบ Gnabry. The attendance Gnabry going face to face with his great สวย rival. 2-2ได้ไหม Alexander Arnold has it in a wide เฮ้ย position. ไม่ถึง That's gone for a เปิ throw. ดสวยอยู่ขอบคุณติดตามครับผมวิ่งมานี่เพื่อนโอ้โห Casemiro gets ridไม่น่า without ปล่อยไปเลย sophistication. สวยจัดสวย Nice interception, well timed. And it's Rijkaard. มา And here's Gnabry. Oh, nice touch. โบ๊ะ Oh, facing up to his adversary. Không This nghĩ đây. is a formidable Oh. matchup. ถามหน่อยครับทำไมอัพรองเท้าได้แค่5อันนี้รองเท้าเหรอ This is อ๋อ the ได้ time แค่ you need 5อันค that รับรองเท้า pace. รองเท้ามันตัน5 And that is as far as they're going to go. นี่ริเบรี่บอกขอนานแล้วเพื่อน Ribery ริเบรี่คัตแบ็กเอ้ยเจ้าวู Oh, คัต well แบ็ก played. ตำแหน่งดีจัดว่ะ Now it's Mbappe. Oh, that's really good play on the Oh, right. man. He's driving forward. Gets his pass away. Ừ. Mbappe! ไปเปลี่ยนตัวหน่อย Keep calm and Rèn carry một lên. on. That's the job in a ล็อก nutshell โอ้ now. โหล็อกไม่ผ่านยังไง Can he get อย่า away บอกว่า here? ซัมเมอร์นะ Hits โอเค one! สวัสดีฮะสวัสดี And เข้าลืมตั้ง that ชื่อด้วย could ครับ have brought them level. That was extremely good focus from the keeper, and it could turn out to be quite a significant moment. Kostic with the นั่นไง cross. มีโอกาสโดน Well, อะ there's plenty to like about this. And now ทรง the อย่าง hit. นี้มีโอกาสโดนแล้ว That's what you call ยัง inspired ครับน้องวิน goalkeeping. เล่นกับซับก่อน Well, what can I say? Truly wonderful goalkeeping. แค่นี้นะทำไมวะเกียวไม่ใช่อะไรขี้เกียจอะเอาเดี๋ยวขี้เกียจไรเกียวจะได้เล่นไงเข้ามาคนอื่นจะได้เห็นดีกว่าทำอย่างนี้อีกมารุดกุลิตครับเนย์มาร์อินเนสตาเจอรา5-5เลยตัวเกมบุกถ้าต่อไปพี่ไม่ล็อกให้ผมจะบุกบ้านไม่ล็อกยังไงวะนิวเองมาช้าเองไม่จะทำยังไงวะ substitution for Spain. for Spain There's Gnabry. ไม่อยากเล่น All เนาะ hands on deck จัด for ไป this จัด one. ไป Number 7. Number พี่รู้เกียวเป็นไรแต่ก็สู้ๆเว้ยพี่ก็รู้อยู่ Number 5. I thought it was going to happen then. How many more chances can they realistically expect now? สู้ๆเนาะ Number 17. ทำไมพี่ชายคนนี้จะไม่รู้ Oh, good ball. 2-0 มาเกมหน้าใครก็น้องไงน้องนิวสุดหล่อพี่ A two-goal cushion, and it's looking safe. ลุกกุลิต Well, it would have been harder to miss. ไป Yeah, นิวเข้าเกมรอ all เลยเนาะ engineered, เรียกห้อง Peter, นิว by ย้ some อนกลับไปดู smart running and movement. That's already something to admire. But how about the pass? Just wonderful. Loved it. And when the manager called on him, he was only too happy to repay that fate. ใช่ มีกลุ่มอยู่นิวไม่เข้าไป Well, the พี่เฉ manager ยเนี่ย heads down the tunnel, swathed in อันนี้ satisfaction. กลุ่มนี้คือ His แบบ team จริง have จังเล carried ย out his instructions จริง to จั the งเลย word. วันนี้ไม่แจ้งเตือนว่ะโคตรเซ็งอะเอ้าจบเลยเหรอเอ้าจีเว้ยจีนิวมาดิกลุ่มเก่ามันหมดแล้วมีแต่เองอะพี่ไม่สตรีมหายไปตั้งกี่เดือนอันเก่าอะแพ็คล่าสุดจากได้ไอซอนใช่ครับ
พีทอย่าเลยพี่ว่าอย่าเลยอย่าเสี่ยงเลยเว้ยถ้าอยากได้ซอนตัวเดียวอ่ะนั่นคือมันแพ็คเหมานะเว้ยเอาจริงๆมันไม่ใช่แพ็คสุ่มปกตินั่นมันคือแพ็คเหมาเว้ยถ้าเหมาแล้วอย่างน้อยขอสัก3 คนน่ะที่แบบต้องการจริงๆนะผมผ่านเลยอ่ะเห็นอาริซอน100นึงก็ผ่านอ่ะอลองโซ่ก็ผมก็มีอยู่แล้วตัว99ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เนี่ยรอไอ้ไมคอนเนี่ยจีครับวันนี้พี่ตึงปะวันนี้เองว่าพี่ตึงไหมพี่ตึงว่าวันนี้คิดว่าพี่ตึงอยู่นะวันนี้ผมเอาอีเวนต์เหรอฮะอ๋อเชคอีเวนต์นะเฮ้ยเห็นค่าพลังมันสุดตีนเลย90หมดใช่ไหมค่าพลัง GK มัน90หมดใช่ปะนิวสวัสดีครับสวัสดีคุณเดะด้วยนะครับสวัสดีครับตึงนะแน่นอนอยู่แล้วต่อไปนี้จะตึงทุกวันจะอ่านเม้นให้น้อยจะเล่นให้เยอะขอบคุณติดตามครับล่อใจจัดตัน100ตัวแรกโอ้โหมันกระโดดเลยนะเว้ยมันกระโดดเลยนะเว้ยอาริซอนอะไม่มี99นะกระโดดไป100เลยนะฟิลกาซิยาสตัวเล็กนะแต่มันตัวไม่สูงผมรอตอเลสเจอหลาดโอ้โหมันยังไม่ปล่อยมาไหมอ่ะต้องรอซีซั่นใหม่ต้องรอซีซั่น3เปล่าพวกตอเลสเจอหลาดอ่ะนี่ผมรอไมคอนอยู่เนี่ยทอง 9,000 เนี่ยเตรียมเมื่อคืนกดเล่นไป900ไม่น่ากดเลยวะไปกดทำไมไม่รู้นะครับไอ้ฟันได้98เหรอร่างนี้จะได้จำไว้กาซิยัสแมนซีเฮ้ยไม่แน่นะเว้ยตัวแมนซีอาจจะมาเซอร์ไพรส์อีกก็ได้มีกิบเบนเนี่ยมีเกเรตแบร์รี่นะ2 คนที่เห็นอยู่อาจจะมีแบบพวกดังๆมาอีกก็ได้ถ้ายาย่าตูเล่มานะโอ้โหเรียบร้อยเติมเลยตัว100อ่ะไม่รู้อ่ะวันนี้มาทันไม่ต้องเรือหลังขอบคุณมากคุณเดชแต่กดซับได้นะได้เข้ากลุ่มมาเล่นด้วยกันได้นะครับคุณเดชโอ้โหหลังหน้าเอาคุณเดชขอบคุณมากคุณเดชโดนบอดตบไปแล้วโดนบอดตบไปแล้วคอมพานีคอมพานีใช่คอมพานีแหวงฟองของแท้ตัวเนี้ยทำมานะคอมพานีมาก็กองหลังอาจจะสเต็ปไม่เยอะแต่น่าเล่นลูกแรกทีแรกนึกว่าออกอ่ะตัวร่างร้อยมาเจอลาดมาเนี่ยครับซีซั่นนี้ใช่มันต้องรออัปเดตไงแต่ไม่รู้มาซีซั่นไหนไงมันมาหมดแหละเชื่อผมดิทยอยมาอยู่แล้วมันเอาตัวเก่ามาขายใหม่อ่ะมันมาอยู่แล้วแหละไม่ต้องถามเยอะเลยทรงนี้คนนี้โดนดีโอ้โหเหลี่ยมบอลนี้มันเหลี่ยมของเขาชัดนิต้าฟับจ่ายอย่างนี้วันนี้มาตึงจัดแน่นอนอยู่แล้วโดนนี่คืออ่านเกมรอแล้วโอ้แซมไม่มีเทิร์นว่ะถ้ามีเทิร์นนะคือสุดเลยนั่นแน่แต่ติดใช่ไหมอย่าลืมโอ้แคมเบลยังไม่มาที่จริงมันต้องมาแล้วแคมเบลอะผมรอลุงมาลุงเหรอผมว่าลุงมายากอยู่นะมันกักไว้หลายตัวมากเลยมันกักไว้หลายตัวจัดอะโคตรกักอะปีแรกผมก็ยังไม่มาเลยปีแรกอะรอมานานแล้วคนคุยทักมาออกไปก่อนไปค่อยว่ากันพี่ก็เหมือนจะมีธุระว่ะออกไปก่อนไปนิวไปออกไปเลยไปคุยกับสาวกันลิขสิทธิ์เก่าใช่ครับลิขสิทธิ์เก่ามาไม่ครบ
Yeah, that was ดูก็รู้ว่าตี really ก็ติด sharp. That kind of delivery can play havoc with Mình defenses. ไม่มาแล้วแหละเอาจริงปีแล้วเนี่ยอยากได้มากเลยไม่มาสักทีถ้ามาเวอร์ชั่นภาคนี้ก็ดีจะได้แบบลุ้นค่าพลังโหด99 100เนี่ยจะมา Bellingham! โอ้โห He's done very well to get to that. Well, that was high-class goalkeeping there to แต่ได้ back พวก up มาเต his, เลซี่ his ไมคอน high-class มาผม range. ก็โอเคอยู่ดูทันอยู่ไมคอนนะ And that's been intercepted. ชอบมากเลยตอนอยู่อินเตอร์ Rijkaard. Ribery. Now ถ้า who's ได้ going ล็อ to ก be เบน first มา to นะไม่รู้ this? จะพูดยังไงละ Whatever happens, that's the kind of movement which raises hope. โอ้โหแล้วมันไม่โหดจัดอะลูกเนี้ย And the แล้วมัน finish. ไม่โหดจัดอะ Goal! Spain! แล้วผมไม่ And โหด it's จัด Spain อะผม who ถาม take จริง the lead. เคิร์มต่อเกมนี้เลย Spain clearly ตอน executed โดน that เบล with กระชาก considerable ไอตอน confidence. ที่ It แพ้ only took 4-3นะ seconds ที่ to เบลกด score แอสซิสต์ once the ball was recovered. ยูฟ่าแต่ลูกนี้ไม่สวยจัดเลยวะเอาไม่ให้ดูด้วย ไม่ให้ดูด้วย ไม่ให้ดูด้วย Spain โอ้ take โห the นี่ lead. อุตส่าห์เกิดเลยเนี่ย Look, he's the one everyone expects to put the Oh, ball in the uniform, net. good That's what jack. he's paid to do. โอ้โหโคตรเวอร์วันนี้เลยพี่ดิ Rice เมสซี่ขยันทำจัง Oh, แป๊บนึงเอ้าโดน has a อ้าวโด goal. นเลย Sticks it Goal away. เมสซี่ขยันทำจังสมัยหนุ่มก็ไม่ทำหรอก Rice. Yeah, since going a goal Yeah, down, you got something they've up dug down, in to Dan Wood. produce a really โห fine ดไป spell, แต่ดีพี่ which เฟิ for ร์ส me ด้วย deserved that ภาพหลุดมา equaliser. ตั้งแต่ภาคที่แล้ว And he stuck it away มันก็ as if หา laser คนละวิ guided. ธีดึง That's ดูดแต่ expertly finished, and he's done that so มัน often. ไม่มีอะไรหรอกคนละเนี้ยเดี๋ยวก็ And รอ that ตัว has มา added a whole new complexion to the game. รอตัว Well, I think the ไอ้ players ปัต will ตา be น่าเล่น buoyed by the fact that they've managed to level things in a hurry. Tails most definitely มา up เตเล now. ซี่นี่ก็โคตรน่าเล่น Ribery. สวยโอ้โห Brilliantly ฟัน cut ได้ out. ของแท้ว่ะ No messing about, just โด bludgeoned มาลิด away. ผมรู้มาลิดมันไม่มีกระติดโด They've น got to make หม this ดพาร์ท nice เนอ and ร์ quick. แล้วมันไม่มาหรอก Oh, the ถ้า shot มา could be มา on นะ here. โดตัวทำเงินเลย And they can counter here. ถ้าโดมาใครจะ And ไม่ it's เปิด Ribery. Gets his pass away. He's Cool, right? beaten the offside trap. That's very neat. โบะมาบ There will be 3 minutes Wow. added time. ควาย Looking for the runner. เจอการเท่าสอง Climbs สวย up ครับผม big. ออกได้ยังไงอยู่เนี่ย Their attempt, just the wrong โอ้ย outcome. กากา That's a little unfortunate. He had a Nói lot chạy of kìa people mà. worried then. อยากได้ล็อบเบนโอ้โหถ้ามาก็พร้อมอ่ะก็พร้อมยกฝั่งขวาให้อ่ะเบคแฮมสำรองอ่ะล็อบเบนมา DiMarco. แค่นั้นแหละก็แอบลุ้นอยู่นะ Mbappe. อัปเดตทีนึงเนี่ย And we've reached half-time. ขอให้มันมี So ชื่อหลุด half-time, มา and it is all โคตรลุ้น square. อ่ะตอนอัปเดต Either แต่ละค able รั้ง to pull away from the other, but that is not due to ที่ any เชียร์นอน shortage ใช่ of ไหม effort ใช่ on แล้ว either กูเต็ม side. 150 It's a goodish Tại game, bác this, cũng có and at half-time, cử chạy về chia it's Liverpool one này. each. แต่ถ้านอนเจอริเวอ So ร์ผม both เชียร์นอนอ teams ยู่ heading off for the break. An chọn Liverpool interesting nhưng mà game lên has đủ. brewed up here, Mình hoping lên- perhaps for a little lên bit pha more lăng from kìa. both parties Mấy đây in cho theแบบ second อะไร half. ตำนานอะไรเย But อะ the แยะ score at ชอบที่ half-time มัน is 1-1. วิธีการเล่นมันโหดอ่ะมันเล่นได้ใจไม่เหมือนนอนไม่ค่อยเพสเท่าไหร่ So once again, we're underway. Spain clearly have been the better side for Right. me. Yeah, I know the score doesn't quite reflect it, Oh, lẹ. but if they go about their Akan gameแบบนี้ in คือ the อาการ same แหลก manner as the opening 45 minutes, things แหลก really แบบชั should ดเจน improve. ไปครับ ไปแล้วครับลิ Yeah, เบ this ลี่ kind of bold running will Ribery, always get you oh, into hạc bay đường. areas of possibility. Nedved plays a เฮ้ย sharp อย่า little อย่า ball แหลกได้ here. ปะวะ They'll want to make the most of this turnover. แหลก Oh, แล้วเล่ that's น a ไม่ key มันเลย interception. Rijkaard to Maldini. ไปแล้วครับโอ้โหช่องเบนเริ่ม Nesta ช่องเบนเริ่ม Passing is crisp and sharp. ช่องเบนเริ่มโบะ Alexander-Arnold. บะนี่โอ้โหดิมาโก้เฮ้ยพี่โหดจัดนะ That pass isn't the best. Back into the middle. ขอบคุณจ่ายอย่างโง่เลยลูกนี้จ่ายเองผมเห็นชื่อหลุดเขาจะทำเมตร Match with 72,000 เมตรอะค่อยว่ากันนะเอาตัวอื่นนะ Alexander-Arnold. เมตรมากี่ล่างนะเมตร Oh, good เฮ้ย read. ดิมาโก้ดักบอล Looking for options for movement. คืนก่อน Nesta calmly anticipates. Rijkaard. มา
ขอขึงสัก And it's Rijkaard. แป๊บ Kaká. อาจารย์ไม่ฟาวล์เหรอนี่ไง He's searching through. Chance. นี่โอ้โห Oh, that wasn't far away. Look, they don't come much better in terms of ball striking. It deserved a better result than ผม that. แมนยูเชลซีกินเงินคนอย่างเยอะ ใช่ไม่แต่มันก็มาเยอะอยู่นะ สังเกตดิอัปเดตใหม่เดี๋ยวนี้คือได้ลุ้นตำนานใหม่ทุกรอบเลยนะ Rijkaard. ตั้งแต่ได้พวกคาเมโซนี้กลับมาก็ถือว่าโอเคอยู่พวกอาเดโนพวกนั้น And he was alert to it. แต่บางทีตัวมันเก่าไปอ่ะเด็กรุ่นใหม่มันดูไม่ทันมันก็ไม่ค่อยอินนี่ Beckham แต่ถ้าเอาตัวพวกแบบ fiddles it through. 2010 อะไรเงี้ย Oh, super ball. 2010 ลงมาเฮ้ย2010 ขึ้นมาเงี้ย Germany showing a good level of intensity at this stage. They're หรือ calling มัน on ก็ทำแบ all บ their พวกที่ resources ยังเล่น now. อยู่เงี้ยก็โอเคอยู่ Great ball, and he's in here. เรียบร้อยขอบคุณมากจะยิงไปแรงขนาดนั้นเลยอย่างเงี้ย He couldn't find the พี่ว่าเน finish. ต้ากับมาดินี่ Gnabry has delivered a ที่ผม really ใช้อยู่ costly คู่หลัง miss. นะผม It ใช้ could ทั้ง have คู่ been นะ their แต่ last ถ้าผม chance ให้ to win อะ it. ผมให้เนต้าโหดกว่า ยิงนกตกปลาพี่มันยิงโคตรเบาน้องนิวดูมันยิงให้ดิมันยิงโคตรเบาเมื่อกี้เสาสองอะนี่ขนาดหัวแดงนั้นนะยังมีแรงขนาดนั้นไปเฮ้ยหลุดว่ะ Oh, no joy this time. ไปหมดแล้ว Don't ก็ you ด่า just ให้อี love ก the level of intensity Copulai here? up. Neither is Sorry, prepared to Sorry, back Waylon down, maybe and to be down honest, with that's how it should be. สวัสดีครับ Robertson. มาล้ำปะเฮ้ยไม่ล้ำหรอ Look, movement creates more options, and that was really sharply done. There will be ยึกยักยึกยัก Not the most accurate pass. And here's the chance to counter. แล้วก็เอ้ย Cleared away. เหมือปะ And that เชียร์รี่ยังดี is ถ้ามาก็ that. จัดมันก็ Well, คล้าย no โชว์ winner ทาง here, นะครับ but an ใครอะ intriguing game. The result probablyตัว a ไหน fair คล้ายโชว์ทาง reflection. It has finished all square. Your final thoughts, Jim? Well, neither side Full. could get Die, over the die, line die, here. die. Perhaps one team Die, might Full. be happier, but at the Full. final Full. reckoning, it's Full. honours Full. even, and no complaints. 17 ตอนโรนัลดินโญ่อะนะ And all that remains for Full me member, is Full to Lider, thank Jim Beglin. That's it from us tonight. GG, Aครับ very good evening. เชอรี่ยองรีอยากได้อยากเล่นโดอานายไม่มาหรอกอันนั้นลิขสิทธิ์แพงจัดขอบคุณติดตามครับคุณสอทอไหนวะกับคุณเฟรมนะขอบคุณมากครับซีดานะโอ้แต่พวกนั้นมันคือมันดังนะถ้ามาคนเติมเยอะคือบางตัวมาแพ็คเนี้ยคนอาจจะเติมน้อยนะวินอย่างเงี้ยประตูเจคิปแว่นน่ะคนน่าจะเติมน้อยอยู่มันไม่ค่อยดึงดูดเท่าไหร่แพ็คนี้มันเป็นเชิงแพ็คเสริมเกมรับอ่ะนะครับไม่ใช่เชิงหรอกเสริมเกมรับเลยอะตั้งแต่กลางรับลงมายันประตูอะทั้งนั้นอานายก็ทำอานายก็น่าทำแต่คงได้แค่หวังใช่มายากแต่มาเตเลซี่น่าเล่นนะแต่ค่าพลังไม่ค่อยเท่าไหร่แน่เลยว่ะผมว่าน่าจะกักไว้แล้ว99ไม่ก็100นึงมาเตเลซี่ตัวที่แบบโดนซีดานโหมกอะแล้วก็หลุยส์คอสตาตัวที่น่าสนใจนะ2ตัวเนี้ยขอบคุณไลค์ครับโอ้นี่ไม่แจ้งเตือนเลยอยากให้ลูนี่มาก็น่ามาแมนยูมีลิขสิทธิ์แต่ไม่รู้ว่าจะลิขสิทธิ์มันอยู่ฝั่งนู้นไงลูนี่ใช่ไหมเมสซี่เนี่ยครับเมสซี่เหรอเมสซี่ผมเล่นไม่ได้นะเพราะว่าผมเล่นไม่เข้ามือนะเมสซี่อ่ะเป็นตัวที่ผมเล่นเข้ามือยากจัดมาลุดไปเฮ้ยนี่มันแพ็คทีมชาติเมื่อก่อนเลยนะตอนบอลโลกเนี่ย
จุกกู้สวัสดีเลิฟด้วยน้องชายสวัสดีครับเลิฟเล่นเปล่าเกมหน้าเล่นน้องวันนี้ยังไม่แพ้นะทำเป็นเล่นบ่ะเลเบลลี่อย่างตึงจัดมาครับ Well, a very good evening to you wherever you are. I do hope that you can join me in appreciating this truly beautiful evening. A night that is absolutely ideal for a game of football. The scenes here really are something, a beautiful picture under the floodlights. Traffic and transport round here, not the kindest, but regardless of that, the fans have found a way of getting here. There is a sense of theatre and the decibel levels are rising. เดี๋ยวนี้ไม่เข้าพรวดยกมือไว้เพื่อนเข้าตำแหน่งดินั่นแหละเข้าตำแหน่งดีเขาบอกให้เข้าตำแหน่งอยู่ Well, talk about a real rude awakening. It's almost as if the defence saw nothing coming. They just didn't anticipate. On heels rather than toes. No space, no problem. You just cannot stop him. Well, at one stage he was being body checked, Peter, and then the next minute it's in the back of the net. That's wonderful striking. I doubt very much that this was in the script. บีบเฮ็ดไว้ Benzema. นี่ That's good pressure. Closed him down quickly. เฮ้ย Kaká. ช่องนั้นได้ไหม Looking for the runner. Van โอ้โห Nistelrooy. กระเทือน And it's Messi. มาเกมรับ De Bruyne. Looking for ถึ options ง for หน้า movement. เนต้า Now that's well seen too. ขอบคุณมากจ่ายโง่เอง Oh, what a ball! De Bruyne. แล้วก็1-1เลยโอ้โหไม่น่าเลือกเล่นจังหวะแบบนี้เลย And the lead lost no time at all. ก็รู้อยู่ Yeah, since going a goal down, they've dug in to produce a really fine spell, which for me deserved that equaliser. ไปฝืนเล่นตลอดขอบคุณอีกครั้ง That นะครับ really was a thing of ทั้ beauty. งที่จับก่อนก็ได้ Curled นะ in ไม่จำเป็นต้อง effortlessly. จ่ายเลยอะ Oh, เมื่อกี้ that's a measured delight. The curl he applied was ที immaculate. นี้ก็หลุดตำแหน่งไป3คนน่ะ Number 8. Kevin De ไม่น่าเลือกเล่นอย่างนี้เลยว่า And that has added a whole new complexion to เด็ด the ลูกเขี่ยก่อน game. ดิ Yeah, it's always a dangerous time when you've just scored. You can easily lose focus and then bang, you're pegged back again. เจ๋ว Forwards and with intent. Messi. Benzema. He's shifting through the gears here. ไป They want to be quick here. It's breakaway time. ไปเลยครับ And it's Ribery. สวย Robertson has it out ไม่ต้อง wide ย and ก in มือไว้เบ๊ก space. Great โอ้โห lead. ไม่เข้า Oh, not this time, but a lot of applause for the เข้าจัด thought. เลย I think we can expect a few more of those now. Better timing was all that was required. สวยครับ นี่ไงไขว้ Van แล้วก็ไป Nistelrooy. ต่อครับลิ That is เบ a ลลี่ great pick out. ลิ Oh, look at the space here. ปาดมาแล้วก็รู้กัน Goal 2-1 Spain. And they've got their lead back. Yeah, they were made to pay for not moving the ball smartly enough through a very strong pressing wave. So we have a breakthrough. Now how will things develop from here? João Cancelo. And here's Neymar. เนย์มาร์เดี๋ยวพรุ่งนี้3 เดือนเสือจัดไปโอ้นี่ไม่แจ้งเลยว่ะเหงาเลยเนี่ย Rijkaard. ไม่ล้ำนะถ้าหลุด Alexander-Arnold cuts it out. And they're not going to make any further progress now. เอ้ยเป็นเซมาดับเบิลทัชด้วยอ้าวเรื And อ it's De Bruyne. This is the time you need that pace. Nesta. Oh, it's a promising build-up, this. Plenty of really nice passing. ไปครึ่งแรก Good run, ultimately thwarted by an astute piece of defending. Crowd appreciates good football all round there. โอ้โหดูลิเบอรี่ทัวร์โอ้โหลิเบอรี่ทัวร์ของจริง He is through here. โอ้ยโอ้โหโดนเย่
a shot. โอ้โหนี่เป็นรีทัวร์ของ And จริง the keeper passes the test. Kaka simply didn't do Today, anything Burnley. wrong. He was thwarted by brilliance. โอ้สไลด์ยิงอีก Spain with their first corner, the first in the game for Neta, either side Pogba. actually. ยัง อุ้ย อ้าว เข้าประตูตัวเองไป มันน่าจะชาร์จเข้าด้วยซ้ำไป3-1 ครับ เนต้า ไป Oh, it's terribly unfortunate for them, and No way. maybe we can attribute that to a loss of focus. Well, who saw that Sam, coming? Sam. It has certainly made things interesting. Listen, sometimes you need that little bit of luck in games like these. ครึ่งแรกจบแบบสวยๆว่ะ And the referee brings the first half to a close. Well, Right, Peter, I well, think the Paul. score is a fair reflection of what we've witnessed so ยิง far, 4 เข้า and 3 ไปดิ that being good movement Paul, in Paul. both midfield and indeed up front. If those players, I think, can carry on where Carry they on. left off after the break, they should impose themselves even more, and probably only one result coming here. Spain are broadly in charge, but the contest is still alive at 3-1. And if you're just back from your break, you've missed very little of the resumption of the second half. อันนี้ยังครับยัง Rijkaard. It's Bellingham. Kaka. Van ช้า Nistelrooy. ไป De Bruyne. Now it's Haaland. Shifted upfield. เฮ้ย ตัวนั้น Neymar. He's got away. โดนซ้อน Nesta did just about enough to come out on top there. ตัวใน Neither party overly willing to compromise. ไปแล้วครับ Fiddles it through. ลิเบอรี่ปั้น Oh, shooting เรียบร้อยไปนับ And it's there. 4 เอาเรื่อง And surely that settles it. It was wonderful vision to see the movement ahead. And how about the weight of that pass? เอ้ย Ideal. นั่นน่ะ Spain grab a 3-goal lead. It's just too easy. ลิเบอรี่จะพิ้วไปอีกแล้ว And here's the chance to counter. Messi. Alexander-Arnold. โหดไป It's a throw in. ไม่ใช่แล้วพี่เฟิร์สอยากโดนด็อกบาร์โมง เปิดโมงอีกแล้วอ่ะยอมว่ะอย่าเปิดดิแพ้ด้วยแพ้ทางด็อกบาร์ว่ะไม่ใช่แพ้ทางด็อกบาร์แพ้ทางตัวที่โมงอ่ะ Oh, lovely Yeah, feed. good, It's but such more. a good mover. Can เฮ้ he ย finish? จานโดนลูกอย่างนี้หรือริ Ribery has Berry. made his mark on this game. นู่นแหละครับโอ้โห It's a pretty loose pass. จาน Well, a glitch with the เปิดดี rangefinder กว่านี้ไม่ there, ก็ได้ and evident แม็กกลวยตัวหลักเลย annoyance. อ่ะ He made it look a bit predictable. แม็กควายเปล่าโบ๊ะ Spain looking to Wow, pass all their right, way didn't. through. เอาไม่เข้าก็ไม่มีอะไรจะเสีย Now looking to orchestrate a Duck. counter. แจ๋ว Pinches it off him. โบ๊ะ Bellingham. จูดจ้ะจูดรอ It's the โอ้โห Bellingham. มันไม่เข้าฝั่งนู้นว่ะ He's ใจ kept it คิดที่ out อยากให้ไปเรียก just. ฝั่งนู้นเลยนะ Okay, it's come to nothing, but it's a warning of further threat on the break. เฮ้ย Short changes him with that เก็บ pass. เล่นก่อน Alexander-Arnold. พลิกมาโบ๊ะ Kaka. ช่องนั้น Good spot. He's seen the เกือ run. บได้ เย็นไว้ Alexander-Arnold. Oh, it's Beckham. That's tidy. Bellingham. แล้วก็ไหล And he'll shoot it. It's loose, and there's a race for the Yeah. ball. No way through, so back it comes. โอ้โห เมสซี่รู้ทันมาโอ้โห And there goes the สวัสดี final ครับ whistle. ยินนิติพัฒน์ด้วยสวัสดีครับผม Enjoy their perfect day. For their ขอบคุณหลายครับ victims, มา it เลิ is ฟยูมา entirely น้องชาย imperfect. Comprehensive GG ครับ winners ผมเคลิ of ร์ฟ a one-sided contest. Ribery picking up the man of the match Ribery award.
ตัวนี้มันคุ้มค่ากับการเปิดมาจริงๆขอให้รอบเบนมาไวๆเลิฟมาน้องชายวันนี้ยังไม่แพ้ใครนะสวัสดีครับ1-1อยู่ครับผมคุณกันชัย1-1อยู่ครับตอนนี้มาเอ้าทำไมชื่อผมมันได้แค่เชสฟาเบรกีวะน่ะยับเหมือนเดิมเฮ้ยเอาใหม่ดีวะพรุ่งนี้น้องชายมาดูดิโอ้โหนี่เลย2 ทุ่มแล้วเนี่ยวันนี้ตุลาจัดเลยอะกดซับมาเลยครับเล่นกดซับมาเลยครับผมมาเล่นกับซับอยู่นะขอบคุณไลค์ด้วยครับมาดิเลิฟยูด็อกบาร์ตัวตึงอ่ะเอาเป็นแม็กโทซะแล้วด็อกบาร์ตัวเก่าใช่ไหมเอารุดไปเล่นเลยมาชุดใหญ่ก่อนเดวิสเบคแฮมมาสิขอบคุณไลค์ครับ Well, a very good evening to you wherever you are. I do hope that you can join me in appreciating this truly beautiful evening. A night that is absolutely ideal for a game of football. The scenes here really are something, a beautiful picture under the floodlights. Traffic and transport round here, not the kindest, but regardless of that, the fans have found a way of getting here. There is a sense of theatre and the decibel levels are rising. เอ้ยไม่เข้าไม่โอ้โหเกือบหายนะไม่เข้าอ่ะ Van Nistelrooy really must have felt he had the measure of the keeper then, but how wrong he was. Spain with the corner, they're first. เนต้าเจอกันฮะ And now a sudden chance to counter. ใจเย็นจูวับไปแล้วครับลิเบรี่ set free a runner. รู้ทันเลยว่ะเดลิกยืนนิ่งเนี่ย Some terrific running on the ball there. Those efforts are not going unappreciated. ใจเย็น Good alertness. ฟับ Kaka. โบ Now the counter. เฮ้ยสู้บอลไวไม่ได้เหรอ Now it's Beckham. He's got away. เปิดมงแล้วช็อตนี้เปิดโอ้โหเนต้าโคตรเกิด Bellingham. ฟับ It's a decent chance to counter attack. ไม่ล้ำนะ And there's green grass โอ้ ahead of him. ล้ำหรอ Van Nistelrooy ที่ไป finds เจอแบบ himself เลาะลาย offside. ให้หน่อยโอ้โหนิดเดียวดักก่อนเลยเพื่อนถึงกาก้า Looking for options for โอ้โห movement. นี่เจมส์ก็คอร์สแม่น Beckham with เดื the อดไป cross. บอกว่าแพ้เปิดโม That's ง an excellent interception. จานใจเย็น That right side seems to have become a very good outlet for them now. James clearly looking the key component now with the concentration on width. Really aren't convincing right now. It has to start in defense, but the whole team needs a wake-up call. โอ้โหเดลิกแม่นจัง Well seen. Saw that coming. It's come through and he's had a quick look inside. Last-ditch defending, but that'll do. If they want to counter, they could do with more speed. Beckham. James. And here's Beckham. Robertson calmly anticipates. And he's gone searching crossfield. ไม่ได้ด้วยเปลี่ยนมา Fiddles it through. Now it's Drogba.
โหตึงว่ะขอบคุณอะไรครับ Oh, that's well spotted. เฮ้ยเรียบร้อยโอ้โห Goal! ยอมใจจริง Well, มา that's ดอกบาง very ตึง much จริง changed the complexion. It's also changed mindsets Ngập and ngừng moods không in ai both léo. teams, and it had to be him. ไป Yeah, I'd call that transition with bite. They won it back and bit hard. ดอกบาชื่อนี้นี่ So we have Lo our mới breakthrough. Well, I think the managers are going to have to Ủa, scrap thiệt whatever quá. they had in mind for the half-time team talks. One has got to tone it up now, and the other has to Nè tone nè. it down. เอ้าโอ้โห And the referee brings the first half to a close. Chan. So the end of the first half, both teams have had their Không nên moments. giật đuôi. There's been no shortage of talking points, but there has been just 1-1 เข้า one goal, 1-1ซะด้วย and that is the state of it at the break. ขอบคุณ 1-0. ติดตามครับผมมา Not the ลูก most เขียร์ก่อน convincing of displays. They can certainly do much better than this. They'll want to keep things simple,นั่น build up ไง their เกือบไป confidence, and not rush into mistakes. Well, the action has อีกหนึ่ง already อย่างก็ resumed คือ here. ลูกเขียร์นี่แหละนะ Spain need to get the balance right to sort this out. กับลูกจ่าย Ambition โง่ must be ไม่หายสัก complemented ที by เกมนี้เกิด just อี the กแล้ว right amount of caution, and I Good, think yeah, the more good. experienced players can oversee that. มันเกิดขึ้นอีกแล้วครับ Rijkaard. มา Now Kaká. And that interception ดีครับสวั was สดีพีระวิทย์ most แป๊บนึง necessary. เดี๋ยวผมอ่านไอ้ Oh, good แผนนั้น spread. นะแป๊บนึงนะยาวไป Oh, good read. Good spot. He's seen โอ้ the โห แล้ว run. And a สอง header. เลยวันลูกเปิด บอกว่าแพ้ทางจัดเลยอะ And there's เลือก the ไม่ถู goal กเลย they've ครับ been 4 1 looking 2 3 for. กับ 4 2 1 3 Utterly unsophisticated, Ủa, but bắt thằng stuck Long away with unashamed Âu căng lắm. certainty. Tua Well, đéo I don't có. think he could have asked for a better ball in there, เพราะ Peter. ว่าถ้า All มัน he ไป had to do ปีกแล้ว was มันมี get ตัว in เชื่อมไง position. มันมีตัวเชื่อม2ฝั่งนะ And now he has two. โอ้โห So that's two now without repeat. กา Kaká! ก้า Oh, สั the ตว์ ball's ติด run loose here. The attendance for this And match here's the was chance to counter. เอาหน่อยดิ Fritz one in. เวลายังมีอยู่เว้ย Alexander-Arnold. เปลี่ยนเกมเอ้าโห That's Mà a little hả? off target. ลูกจ่ายโง่มันมาแล้วครับ Interesting มันมา ball. แล้วครับ Musiala. And that's been intercepted. จ่ายโง่ยกเกมมาอีกแล้ว Bellingham. จานฟาวล์ไป And it's Beckham. Kaká. แจ๋วต้องได้นะลูกเนี้ย Plenty of space out wide here. เสาแรกพอ Great สวย lead. No mistake. Great header. ตั้งค่าเสียง Made ใน it เกม look ได้เหรอ easy. Yeah, he makes those Không, runs đi lên. with great stealth and a ghost like Tăng ca arrival จั to ดไป get จัด his ไป head อยาก to ได้ the เสียง ball. มันตุ๊กๆใช่ไหมเสียงส่งบอลหนักๆใช่ไหมแบบนี้เลยเต็มแม็กเต็มแม็กเต็มแม็กแบบนี้แล้วแบบนี้เลยเต็มแม็กเต็มแม็กเน้นเสียงส่งบอลเนาะฟังแล้วลื่นหู substitution. So time for change. Mà còn đừng. And this one has been on the cards for a little Yeah. while. Spain get themselves back into contention. Well, it was mới na important lên they mà, didn't thật get nhỉ? ahead of themselves and lose their discipline. This game plan could near well reward them with an equaliser. โอ้โหเอาอีกแล้วยังแก้ไม่หายว่ะ Now it's ใจเย็น Beckham. ใจเย็นสวยได้แล้วโอเคเอา They may ข้าง end หลุด up with นะครับ some ข้าง regret หลุด with นะ this ครับ tactic, but you have to admire their Oh, commitment to did he? goals. ท็อปฟอร์มมาผมให้เลย MVP เกมนี้ดักบอลดีจัด Ferran Torres. He is Oi. through here. Well, that has caused Chà, disappointment Chan. to some, unsurprisingly, and disgust to others. Right. What a waste. They've got to be quick โบ๊ะ moving this เล่นท่า forward. ก่อนทีนึงจ้าบ Gets his pass away. ฟับฟับฟับฟั That's บ good play. ฟับ And Là he's lộn had mấy it trái nicked quá. away. I think we're about to Để see chắn a trái frenetic rồi chứ. finish. No half measures from here. นี่ดูลูกขึงลูกนี้ไว้ Rijkaard. Passes Đường coming off Phan. in quick succession here. 2 added minutes has been เดิมพันกับลุดโอ้โหเฮ้ยได้อยู่นะ Well, that is one way to stop him.
Stood up well to him there. เฮ้ยโอ้โหจาน And โอ้โห that is that. คือผมกำลังจะ Used พ by ลิก the odd บอล goal. ไปแล้ว It อะ could have gone either way, ภาพจาน but that is ใช่ no ใช่อันที่สาม consolation. Well, what are your thoughts on today's game โอ้ then, โห Jim? โดนเลยว่ะ Well, they were posed Rồi, with rồi. problems in wide areas Ồ, and they Tràn couldn't cầm find a đi qua người đấy. solution to those wide defensive positions. Just not good enough on so many levels. ยิง2เข้า2ใส่ด้วยจีจี My thanks to โคตรมัน Jim. We both wish you a very good โอเค วัน evening. นี้เกิน2 ทุ่มวันนี้ผมมีธุระนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้วันอังคารนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้อยู่ยาวๆเลยโอเควันนี้ขอบคุณมากทุกไลค์ทุกแชร์ไปอันนี้ดีกว่านะครับ The tone is set for the เช็ค 90 ดิ minutes. น้องพอสนี่ ไปเด้อมันจัดนะจีจี